ครับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูโมโตจีพีนะครับต้องบอกว่าเดินทางดีกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไปดูโมโตจีพีวันแข่งจริงนะครับวันนี้จะมีโชว์แข่งรถตุ๊กๆด้วยนะเป็นนักแข่งโมโตจีพีมาขี่นะครับเดินทางกันครับไปสนามกันนี่ออกตั้งแต่7 โมงเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งนะครับวันนี้เดี๋ยวไปกับน้องแม็กดุ๊ก200นะครับโอ้โหหมาน้อยเต็มเลยโอ้โหโอเค
โอ้ยโอ้ยเจ้าถิ่นโคตรเอา
อ้าวพี่บาสสวัสดีครับ ระวังกลวยนะพี่ระวังกลวยสวัสดีครับพี่รีบไปขึ้นแกนสแตนพี่เดี๋ยวเต็มก่อนครับพี่ขึ้นสแตนไหนครับโอเคครับโอเคครับระวังรถนะพี่ครับอันนี้ได้ไหมครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ครับเรามากันแต่เช้าเลยครับดูประมาณ8:10 นาทีประมาณนี้นี่ลูกน้องนะเนี่ยโอ้โหสนามช้างแดดเปรี้ยงไม่มีฝนแน่นอนวันนี้เชื่อไหมอย่าท้าทายระบบโอเคครับไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวมารอดูแข่งโมโตโฟก่อนนะครับตอนเช้าโมโตโฟนะครับถ่ายกันเองทำไมเนี่ยถ่ายของกินก็ได้วะนี่ครับบรรยากาศตอนเช้านะครับนี่เมนูที่เราจะกินวันนี้อเมริกาโน่พันธุ์ไทยนะครับแล้วก็มีไก่ของเชสเตอร์นะครับเดี๋ยวรอดูชมแรกกันเป็นมอเตอร์โฟร์นะครับรอฟังเสียงครับเซฟตี้คาร์
ใช่ไหมแล้วพี่ก็กดให้ลูกเคลื่อนไหวได้ ไปแล้วครับโมโตโฟโอ้มาแล้วครับเด็กไทยเนี่ยที่สองแล้วเนี่ย เมื่อกี้น้องอยู่ประมาณอันดับที่เท่าไหร่สิบกว่าเนาะ กดนั้นที่สิบมาสองก็ตอนนี้เนี่ยเอาเรื่องอันดับสองละไม่พากันรอเสียเลย
Pedro Costa from second to last place in the first lap where he